How many of you? 13. We're gonna dive them out. ภารกิจถ้ำหลวงที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน The Cave นางนอนใครที่ผ่านมาแล้วปีที่แล้วได้กลับมาฟื้นความทรงจำผ่านเรื่องนี้ก็ความละเมียดละไมหรือความละเอียดนะครับมุมภาพที่มันมีความรู้สึกว่าเราไปอยู่นั้นจริงๆฉากในน้ำอย่างเงี้ยไม่ใช่ของที่ง่ายเลยนะครับยากมากที่จะเอาเวลาหลายวันนั้นนะฮะมันรวบรวมอยู่ในเวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงเหตุการณ์ที่เด็กแค่13 คนไปติดเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะสะท้อนให้เห็นอะไรมากมายในหนังเรื่องนี้ไม่ควรพลาดครับเราร้องไห้หลายรอบมากเลยน้ำตาคอกว่าจะเอาออกมาได้มันยากขนาดนี้เลยเหรอมันดีเกินที่เราคาดหวังไว้รู้สึกว่าเราชอบมาก All I knew about it before was what I saw in the news. I think I got a few details here and there, but probably not the entire story. I definitely recommend watching it, that's for sure. คุณจะได้มุมมองใหม่ๆจากการชมภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนครับเรื่องนี้อะไรอย่าไปคิดว่าเป็นแค่หนังไทยเป็นแค่หนังฝรั่งมันเป็นหนังหรือภาพยนตร์สำหรับมวลมนุษย์เลยก็ว่าได้รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาแสดงหนังเรื่องนี้ครับเพราะหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ทุกคนเฝ้าติดตามรอกันครับผม Thai Navy SEAL diver has died trying to save 12 boys and a coach trapped in a cave system in Thailand. What would you think if I go to Thailand? Why would you go to Thailand? Each of the lead divers will take one boy each and lead them from chamber 9 to chamber 3. There's one way in, one way out ภารกิจถ้ำหลวงที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน The Cave นางนอนขอบคุณทุกคนที่มาช่วยน้องๆทีมหมูป่านะวันนี้ในโรงภาพยนตร์